รอแป๊บหนึ่งนะคะชิบหายฮัลโหลไอ้จ้ามึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่คุณแพนปะสวัสดีค่ะเชิญค่ะมองอะไรอยู่เหรอลูกอ๋อเมื่อกี้เหมือนแทดเห็นคุณแต้เพื่อนของคุณจ้าอยู่ข้างหน้าร้านนะคะแต่ว่าแทดพยายามจะทักแต่เหมือนคุณแต้น่าจะมองไม่เห็นแทดมั้งค่ะอุ๊ยเพื่อนคุณจ้ามาทำอะไรแถวร้านคุณแพนคะเนี่ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวป้ารบกวนให้หนูพาเนี่ยช่วยดูเสื้อผ้าสวยๆให้หนูแทนก่อนดีกว่านะจ๊ะค่ะป้าจะขอไปพบคุณน้ำแพนเขาสักหน่อยคุณน้ำแพนอยู่ที่ไหนจ๊ะคุณแพนอยู่ด้านบนค่ะคุณขึ้นมาบนนี้ทำไมฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มายุ่งกับลูกชายฉันเธอก็ไม่ฟังก็ฉันไม่ได้ยุ่งนี่ค่ะฉันไม่เชื่อถอยไปไม่ได้คุณเข้าไปไม่ได้นี่คือห้องส่วนตัวของฉันเดี๋ยวก็รู้ว่าห้องส่วนตัวหรือว่าห้องอะไรถอยไปนี่คุณรอเพื่อนที่แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่พาไปสอนขับรถนะคะไอ้ไทซ่าเอารถมึงอะก็เนี่ยแหละนี่อย่าบอกนะว่ามึงยกรถให้เด็กแล้วอะเฮ้ยมึงอย่าใช้คำว่าอีกแล้วนี่คือรถของน้องตังเมเขาคนเดียวว่าแต่มึงเหอะพี่ออกมาได้ไงเนี่ยก็ออกทางเดิมประตูหลัง ที่เขาเรียกว่าประตูชู้เหรอพี่มึงจะคุยอีกนานไหมรีบพากูหนีแล้ว โอ้ยใจเย็นๆสิแล้วคุณแม่มึงล่ะแม่มึงกับคุณแท้อะเดี๋ยวให้แทนเขาจัดการโอ้แม่พี่จ้าพี่นี่ไอดอลผมตัวจริงเลยนะพี่โอก่อเรื่องแท้ๆแต่กลับให้ผู้หญิงออกรับหน้าแทนสมแล้วกับที่พี่พลเนี่ยเขาบอกว่ามึงนี่คือผู้ชายใจเหี้ยมคือมึงจะไม่หยุดให้กูพูดเลยใช่ไหมกุญแจรถมึงอยู่ไหนคุณครับนี่มึงเอารถกูกลับไปให้ด้วยนะเจอกันที่ออฟฟิศเอ้าเจอกันที่ออฟฟิศด้วยเดี๋ยวไอ้จ้าไอ้จ้ากูจะสอนน้องขับรถจ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้คันนี้ก็ได้เมื่อกี้พี่เห็นนะเราแอบมองซิกแพคเพื่อนพี่ใช่ไหมอย่าทำอีกนะคะเจออะไรไหมคะไม่ต้องมาท้าทายฉันนะที่ทำงานต้องมีเตียงนอนด้วยมันสมกับเป็นเธอจริงๆเลยนะรำแพนหรือว่าจะค้นตามตัวแพนไหมคะเผื่อสิ่งที่คุณกำลังหาเนี่ยอาจจะอยู่ตามหลืบตามซอกในตัวของแพนลองค้นดูไหมคะไม่จะเป็นหรอกลูกชายของฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกแต่คนที่เธอจะซ่อนไว้ตามซอกตามหลืบเธอมันก็คือคนอื่นที่เธอไปแย่งเข้ามาอีกทีไงไม่ใช่ฉันแล้วแหละเพราะฉันไม่เคยแย่งใครมีแต่คนอื่นต่างหากหรอกที่แย่งของฉันลูกชายฉันไม่ใช่ของเธอของเธอคือผัวของเธอโน่นเธอก็รู้นี่ลูกชายของฉันเป็นของใครเอาล่ะในเมื่อฉันไม่เจอตาจ้าก็ถือว่าฉันเข้าใจผิดกันแล้วกันตอนเนี้ยเธอก็ลงไปทำหน้าที่ที่สมควรที่จะทำได้แล้ว